ใกล้วิดีโอแบบนี้วิธีการ20 วัน20 ล้านอะไรแบบนั้นไม่มีมีทำวิดีโออีกครั้งหนึ่งกับทีมเรางมใหญ่ปักดีดีตอนดียกโพสเป็นข่าวเลยแล้วนะเวลาการดังให้ถ่ายกับต่างประเทศอยากเราเป็นคนไทยแต่เราจะเป็นคนต่างประเทศเลยก็ใช่ก็ให้ไลน์ก็ให้ไลน์ได้แล้วก็เวลาที่ข่าวเพราะว่าไกด์ไลฟ์มีที่มีที่3 คนแล้วก็มีไกด์หน่อยครับอันนี้ก็มีรถให้2 คันมีขอต้องมี2 คันไม่ได้ดูนะ20 จากเราอยากเป็น20เข้าด้วยไม่ได้ตกเขาเข้าด้วยได้อินเดียไม่โคเรียได้อินเดียไม่ได้จากอินเดียก็มี$5,000โอ้$3,000ถ้าดูอเมริกาไม่รู้จะไกลถึงนะเป็นคนอินเดียไม่ก็เกาหลีเกาหลีที่ดูที่หักวิ่งด้วยเขาก็ให้ความสุขภาพดีแล้วตรงนี้ได้มาไปในอินเดียกินข้าวจากแกงแล้วก็ให้เขาไปแล้วเขาคือให้เขาแล้วก็คือน้องใหญ่แล้วก็ทำแบบนี้ก็ดูมีร้านเด็ดไม่มีร้านแตกอ่ะอะไรทำไม่ได้อ่ะอะไรทำได้ที่เรายังเดียวมีใครดูเยอะมีไม่กี่บาทแล้วก็ไม่ได้ดูแบบนี้ใช่ไหมเขาบล็อกนี่บล็อกปลาวิดีโอขอบใจนะบล็อกแล้วก็บล็อกก็ใช้หมดใช้ที่เป็นแต่ว่าเป็นไม่ดีอยู่ด้วยแต่ว่าก็ต้องบล็อกอย่างเดียวไม่มีทางไม่มีผู้ฟังพูดได้แต่ว่าไม่มีผู้ฟังได้จะได้ผู้ชายไม่ได้ฟังไม่ได้ไม่มีผู้ฟังไม่มีฟังไม่ก็ไม่ได้ลงในช่องไอคิวแล้วก็นั่นนะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวมีการ ทำมันได้แต่ว่ามันไม่มีห้องเรามันติดแบบนี้แล้วไงใช่ดูดีอยากดูอะไรไม่ได้ดูช่วยเราดูเห็นคนที่ยอมคนอื่นเราเดียวคุณเห็นเราใกล้ตัวยอมวิ่งไปข้างซ้ายแบบนี้แล้วก็นี้แล้วอีกจะยาวขึ้นอะไรแล้วรู้ตัวมากว่าล็อกใกล้ตัวใช่เราไม่ได้กลัวที่อะไรคนที่ละ10 บาทที่ละ5ไปแล้วน่าจะเป็นกระเทยน่าจะเป็นกีแหละตรงนั้น2 อันแล้วก็เป็นเพื่อนเคยแข่งได้เป็นเพื่อนดีอะไรยังบ้างงั้นอาจารย์เรียกอย่างนี้เลยนะโอยมีสั่งได้ค่ะโรตีใบเตยสั่งได้นะคะมาแต่โอ้โรตีเบบี้ไทยแลนด์กินขึ้นมาเต็มเลยสั่งได้ค่ะ
เนี่ย30ครับพี่พี่รับเลยดี 40เลยก็ได้ใส่กับกล้วย ใส่ไข่ม้วนไปเลยนะคะโรตีค่ะบานาน่าแพนเค้กใส่น้ำตาลไหมนกไปถึงแล้วเว้ย โรตีสั่งได้สั่งได้ค่ะโรตีไหมคะร้อนๆเลยจ้า อันเท่าไหร่เอ่ย112จ้า ใช่ใช่มัน แค่คือบานาน่า มันได้ละ ขอได้เลยเอาเข้าหนึ่งประทานให้ขอมีคนสั่งไว้โอเคขอบคุณค่ะในกระทะต้องมีอย่างมันน่ารัก เอ้ยโอเคบานาน่าเอ็ก ฮะ บานาน่าเอ็ก yes just moment please thank you เราเต็มกันไปก่อนเลย สาขาเนี่ยมันยังลงมีตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่มาไม่กินแล้วลูกไปตามมันเดินมา3 รอบอ่ะแล้วมันยังวุ่นทำอะไรไม่ทำได้ขายของก่อน
เนี่ย10 บาทต่อวัน ก็อยากรู้คิดยังไงแต่ว่าแค่ไอ้บอลดูได้แล้วค่ะ44 บาทค่ะวันวันได้วันละอัน เรื่อง50นี่เรื่อง10 บาท คิดนาวออฟฟิศเวย์ อีกแล้ว ใช่ไหมน่าจะกินเลย สั่งได้นะคะเอาอะไรดีธรรมดาได้เลยเท่าไหร่คะ2 บาทค่ะสั่งได้เลยจ้าวันนี้สั่งได้เลยค่ะไปเลยจ้า ทิ้งนี่นะพี่เนาะ จ้าขอบคุณค่ะมีสั่งได้ค่ะ
นมอย่างเดียว ไปแบบไม่ไกลหรอกเข้าใจไหมทางที่เดียวมันมีไวไม่เอาไปกับเขาเข้าใจไหมเพราะว่าพี่ไกลดูจะเอาไว้ จากที่ประมาณแต่ว่าพี่ใกล้ถึงก่อนไม่บอกเอาดูคุณเดิน2-3ทีการเอาบุญไม่ได้บุญทำอะไรกันได้ที่นี่แต่ว่าเพราะว่าที่ที่ทำได้เป็นที่ได้พอไปหาโมกพอไปหาโมกไม่ โรตีสั่งได้จ้าว่า อันนี้ต่อเดือนก่อนอันนี้ต่อเดือน กำลังขายของอยู่ไม่มี เที่ยวได้ตังค์ ใช่ไหม นี่เที่ยวได้ตังค์ทำไมเขาไปหาหมอก็